ครูอิสราหาระบุตรเกิดวันที่ 9 เดือน 9 ปีพุทธศักราช 2499 ณ โรงพยาบาลพญาไทกรุงเทพมหานครเป็นบุตรคนที่สองของร้อยตรีนิวัฒน์กับนางจำเนียนหาระบุตรมีพี่น้องทั้งหมด3 คนด้านการศึกษาจบระดับประถมศึกษาโรงเรียนโยธินนุกูลจบระดับมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนสิริวิทยากรระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยระดับปริญญาตรีสาขาเกษตรกรรมทั่วไปจากวิทยาลัยครูนครราชสีมาการปฏิบัติหน้าที่ราชการบรรจุรับราชการครูเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2524 โรงเรียนโนนไทยครุอุปถัมภ์ปีพุทธศักราช 2532 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์1โรงเรียนขามทะเลสอวิทยาปีพุทธศักราช 2547 ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการปัจจุบันตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมดูแลปรับปรุงตกแต่งโรงเรียนให้ปลอดภัยและมีความสวยงามอุปสมบทเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2529 ณ วัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมาฉายาพระอิสราอาทโรชีวิตครอบครัวมงคลสมรสเมื่อวันที่ 27 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2531 สมรสกับครูปัทมาพรหาระบุตรสกุลเดิมนิยมไทยปัจจุบันรับราชการครูโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านครราชสีมาและเกษียณอายุราชการพร้อมกันมีบุตรธิดาจำนวน2 คนคือ 1. นายอภินัทหาระบุตรจบการศึกษาปริญญาตรีสาขากายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยขอนแก่นประกอบอาชีพณโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมา 2. นางสาวภัทมนหาระบุตรกำลังศึกษาปริญญาตรีมหาวิทยาลัยขอนแก่นรางวัลและความภาคภูมิใจตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ทุ่มเทเสียสละเต็มความสามารถส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆมากมายอาทิรางวัลครูผู้ปฏิบัติหน้าที่และมีผลงานดีเด่นรางวัลครูผู้อุทิศเวลาให้แก่ราชการอย่างดีเยี่ยมเป็นครูผู้จัดสิ่งแวดล้อมยอดเยี่ยมครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีดีเด่นครูผู้มีผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือ Best Practice รางวัลเข็มเชิดชูเกียรติจากครูสภา 100,000 ครูดีรับโล่รางวัลเกียรติยศเพชรสามัญและที่ภาคภูมิใจสูงสุดคือได้จัดสวนไม้ดอกไม้ประดับหน้าที่ประทับถึง2 ครั้งคือหน้าที่ประทับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณสวนน้ำบุ๋งตะกั่วเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุดเหรียญจักรพรรดิมาลาคติธรรมประจำใจซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ทำดีกับพ่อแม่แค่คนที่เรารักคึกคักกับเพื่อนฝูงปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 18 หมู่ 7 บ้านบึงแสนสุขตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาการงานสำเร็จด้วยพลังตนกอบกิจสำฤทธิ์ผลคาดได้เราท่านย่อมยินยนผลผลิตทุกสิ่งเสกสรรได้ถ้าใช่อิสรา